เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของ Pi Network หรือเครือข่าย Pi ในปี 2026 กันแบบเน้นๆเลยนะ คือตอนนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ากระแสความนิยมในคอมมูนิตี้มันพุ่งสูงปรี๊ดเลยล่ะ แต่มันจะสวนทางกับปัจจัยพื้นฐานที่โปรเจกต์กำลังสร้างอยู่จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในบทวิเคราะห์นี้เลย เห็นตัวเลขนี้ไหม 314,159 ดอลลาร์ โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ตัวเลขนี้แหละที่คนในคอมมูนิตี้เขารู้จักกันดีในชื่อ Global Consensus Value หรือเรียกสั้นๆว่า GCV มันคือเป้าหมายมูลค่าที่กลุ่มผู้บุกเบิก หรือเหล่า Pioneer นับล้านๆคนทั่วโลกเขาคาดหวังไว้ว่า1โทเค็นพายเนี่ยมันควรจะมีมูลค่าเท่านี้แหละ แต่เดี๋ยวก่อน ประเด็นที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ ตัวเลขมหาศาลเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่ราคาตลาดที่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใดนะ แต่มันเหมือนเป็นการรวมพลังขับเคลื่อนทางสังคมซะมากกว่า คือเขาต้องการผลักดันให้พายกลายเป็นสื่อกลางสำหรับแลกเปลี่ยนสินค้าในชีวิตประจำวันจริงๆ แบบซื้อข้าวกินได้เลยอะไรทำนองนั้น ไม่ใช่แค่เอาไว้เทรดเก็งกำไรกันในโลกคริปโตอย่างเดียว ทีนี้เราลองมาดูส่วนที่1กันบ้าง ความเป็นจริงของตลาด และเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของโทเค็นพอลองเอาความคาดหวังมาวางเทียบกับตลาดเปิดจริงๆปุ๊บ โอ้โห ภาพมันตัดกันชัดเจนมากเลยล่ะ คือถึงแม้พายจะยืนหนึ่งเรื่องกระแสโซเชียลนะ แต่ราคาซื้อขายจริงบนกระดานตอนนี้ กลับวนเวียนอยู่แค่ประมาณ9 เซนต์เท่านั้นเอง พูดง่ายๆคือร่วงลงมาถึง 97% จากจุดสูงสุดตลอดกาลเลยทีเดียว แล้วอะไรล่ะที่กดราคาเอาไว้ จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะ ลองจินตนาการภาพเขื่อนยักษ์ที่กำลังจะเปิดประตูน้ำดูสิ เพราะว่ามันกำลังจะมีโทเค็นพายจำนวนมหาศาลถึง 1.21 พันล้านเหรียญ ย้ำนะว่าพันล้านที่มีกำหนดจะปลดล็อกเทเข้ามาในตลาดภายในปี 2026 นี้แล้ว พอมาเจาะดูตัวเลขลึกๆ เราจะเห็นเลยว่ามีโทเค็นรอปลดล็อกออกมาถึงวันละ 4.6 ล้านเหรียญ แถมที่น่าหนักใจไปกว่านั้นก็คือตอนนี้ยังไม่มีกระดานเทรดชั้นนำอย่าง Binance หรือ Coinbase มารองรับเลย เพราะเขายังมีความกังวลเรื่องความโปร่งใสของโค้ดอยู่ ปัจจัยพวกนี้แหละที่สร้างแรงเทขายมหาศาลท้าโถมเข้ามาจนกลบความต้องการซื้อไปแบบมิดเลยล่ะ ขยับมาดูส่วนที่ 2 กันต่อเลยดีกว่า กับเรื่องการเติบโตของระบบนิเวศแอปพลิเคชันคำถามตัวโตๆตอนนี้ก็คือ แล้วเครือข่ายจะรับมือกับสภาวะเงินเฟ้อแบบนี้ยังไงล่ะคำตอบก็คืออรรถประโยชน์บนบล็อกเชนนั่นเอง จากข้อมูลล่าสุดนะ ตอนนี้ Pi มีแอปพลิเคชันที่รันบน Mainnet จริงๆ ถึง 82 ตัวแล้ว ถือว่ากำลังขยับเข้าใกล้เป้าหมายสำคัญที่ 100 แอปพลิเคชันเข้าไปทุกที และไอ้ระบบนิเวศที่กำลังโตวันโตคืนเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของ D-Apps แล้วก็เครื่องมือหลักๆ 7 ตัวด้วยกัน ซึ่งเครื่องมือพวกนี้แหละที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงผู้ใช้งาน Mainnet ที่ผ่านการทำ KYC เรียบร้อยแล้วกว่า 14.8 ล้านคนเข้าด้วยกัน ต้องยอมรับเลยนะว่านี่เป็นฐานผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งและไม่ธรรมดาจริงๆ ตัวที่โดดเด่นสุดๆ เลยก็คือ เครือข่ายโฆษณา Pi Ads หรือ Pi Ad Network นี่แหละ พอมันมาจับคู่กับสตูดิโอสร้างแอปที่ใช้งานง่ายปุ๊บ มันกลายเป็นตัวพลิกเกมเลยนะ เพราะมันเปิดประตูให้นักพัฒนาสามารถสร้างไรายได้จริงๆ จากโฆษณาในแอป โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอลุ้นพึ่งพาราคาเก็งกำไรจากตัวเหรียญอีกต่อไปแล้ว แล้วรู้ไหมว่าเมื่อไม่นานมานี้การประมูลโดเมน .py เขามีการออกกฎที่เข้มงวดมากเลยนะ คือทำมาเพื่อกันพวกชอบกักตุนโดเมนโดยเฉพาะเลย เขาบังคับเลยว่าโดเมนที่ประมูลไปเนี่ยจะต้องเอาไปเชื่อมโยงกับแอปหรือธุรกิจที่มีการใช้งานจริงๆเท่านั้น จะมาซื้อเก็บไว้เก็งกำไรสวยๆไม่ได้แล้วนะ บอกเลย เข้าสู่ส่วนที่ 3 กันเลย นั่นก็คือการอัปเกรดโปรโตคอลและโนด แน่นอนว่าพอมียูเซอร์เยอะแอปก็เยอะโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องแน่นตามไปด้วย แผนงานด้านเทคนิคตอนนี้เลยถูกเร่งเครื่องแบบเต็มสูบเลยล่ะ มีการผลักดันอัปเกรดโปรโตคอลกันแบบรัวๆ เป้าหมายก็เพื่อยกระดับความปลอดภัย เพิ่มความเป็นส่วนตัว แล้วก็ดันการกระจายศูนย์ให้สุดทางก่อนที่จะหมดปี 2026 นี้นั่นเอง ซึ่งมันก็รวมไปถึงการปล่อยตัวโหนด 0.6.2 ออกมาด้วยนะ ตัวนี้เขาเพิ่งทดสอบการทำงานร่วมกันของกลุ่มโหนดขนาดเล็ก เพื่อประมวลผลแบบกระจายศูนย์ไปหมาดๆ และมันก็สำเร็จด้วย อธิบายง่ายๆก็คือ การเอาพลังคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆ หลายๆ เครื่องมามัดรวมกันนั่นแหละ นี่แอบเป็นสัญญาณใบ้ให้เราเห็นเลยนะว่า ในอนาคตอาจจะมีฟีเจอร์ล้ำๆ อย่างการประมวลผล AI ตามมาแน่ๆ ในขณะเดียวกันฝั่งระบบการเงินการทองเขาก็กำลังทดสอบกันแบบฮาร์ดคอร์สุดๆ บน Testnet V23
เพื่อให้ชัวร์ว่าพวกกระดานเทรดแบบไร้ตัวกลางอย่าง DEX เนี่ยรวมถึงพวกระบบจัดการสภาพคล่องอัตโนมัติทั้งหลายมันจะทำงานได้แบบลื่นปรื๊ดไม่มีสะดุดตอนที่เปิดให้ใช้งานบนเมนเน็ตจริงๆนอกเหนือจากเรื่อง Text แล้วฝั่งกฎหมายเขาก็ไม่น้อยหน้านะมีความคืบหน้าเรื่องกฎระเบียบที่น่าจับตามองมากๆคือเพิ่งมีการยื่นจดทะเบียนสมุดปกขาวไปสดๆร้อนๆเลยซึ่งนี่ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากในการเดินตามกรอบกฎหมายคริปโตที่เข้มงวดสุดๆของสหภาพยุโรปเลยล่ะและแล้วก็มาถึงส่วนที่ 4 อรรถประโยชน์ซึ่งนี่แหละคือบททดสอบขั้นสูงสุดของจริงการอัปเกรดเทคโนโลยีล้ำๆทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ต้องคอยรับมือกับวายร้ายตัวฉกาจอย่างอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งกระฉูดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะโปรเจกต์นี้จะปังหรือพังมันขึ้นอยู่กับว่าคอมมูนิตี้ผู้บุกเบิกเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามจากการปั่นกระแสเก็งกำไรบนโซเชียลแล้วหันมาโฟกัสที่การสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างกันแบบจริงๆจังๆได้หรือเปล่าตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่ารากฐานทั้งฝั่งเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันน่ะมันกำลังถูกตอกเสาเข็มลงไปอย่างแน่นหนาเลยล่ะแต่บททดสอบระดับบอสที่กำลังรอพวกเราอยู่ก็คือความต้องการใช้งานในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะเติบโตได้เร็วพอที่จะดูดซับอัตราเงินเฟ้อรายวันที่มหาศาลขนาดนี้แล้วตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของชุมชนนี้ให้ทันได้จริงๆหรือเปล่าแล้วทุกคนล่ะคิดว่า Pi Network จะไปถึงฝั่งฝันไหมลองเก็บไปคิดกันดูนะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง everything ไว้อีกช่องทางด้วย อ๋อ หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PiBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ